หว่าค่ะจากห้องเรียนอินดี้น้อยค่ะกดติดตามกดจับเดือไครกดกระดิ่งกุ้งกิ้งด้วยนะคะกระดิ่งกุ้งกิ้งด้วยนะคะ Easy Drawing จากห้องเรียนอินดี้น้อยค่ะ
ดูคลิปแล้วอย่าลืมกดติดตามหรือกด Subscribe ที่ปุ่มสีแดงด้านล่าง หรือกดลูกศรด้านข้างของคลิปวิดีโอได้เลยนะคะ กดกระดิ่งกุ้งกิ้งด้วยนะคะกระดิ่งกุ้งกิ้งด้วยนะคะ บ๊ายบาย